Good Idea TV วันนี้นำภาพและบรรยากาศงานแถลงข่าวคอนเสิร์ตสายใยไทยสู่ใจพ่อที่จัดขึ้นณศูนย์อาหาร Thailand Plaza โดยบริษัทอุตสาหเอนเตอร์เทนเมนต์กรุ๊ปซึ่งได้นำศิลปินระดับซุปเปอร์สตาร์เบิร์ต ธงชัย แม็กอินไตร์พร้อมด้วยแคทริยา อิงลิช ดา เอนโดฟิน พิงกี้ สาวิกา นาคอม และโกตีมาแถลงข่าวและพบปะกับสื่อมวลชนไทยใน LA ก่อนขึ้นเวทีเปิดการแสดงคอนเสิร์ตร่วมกันบนเวที USC Garden Center ในวันเสาร์ที่ 22 พฤษภาคมนี้สำหรับคอนเสิร์ตสายใยไทยสู่ใจพ่อของเบิร์ต ธงชัย แม็กอินไตร์ถือว่าเป็นการแสดงคอนเสิร์ตในต่างประเทศเป็นครั้งแรกของเบิร์ต ธงชัยที่จะนำเอาความบันเทิงแบบสมบูรณ์แบบมาฝากแฟนเพลงในประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งพี่เบิร์ตก็ได้บอกกับทีมงานถึงความสุขสนุกสนานที่จะพบในคอนเสิร์ตครั้งนี้ว่ารู้ว่าเราได้มาจริงๆแบบเราว่าแฮปปี้มีความสุขมากครับแต่ที่ต้องมาเราก็เฝ้าซ้อมเฝ้ารอถ้าถึงวันเวลาที่เราต้องเจอพี่น้องเป็นแฟนที่ยาวเลยก็ผู้สื่อมวลชนที่ด้วยครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่จะไปร่วมชมคอนเสิร์ตประวัติศาสตร์ของเบิร์ต ธงชัย แม็กอินไตร์ในต่างประเทศเป็นครั้งแรกแต่ยังไม่มีบัตรก็ยังไม่สายค่ะสามารถไปซื้อได้ที่ประตูหน้างานหรือซื้อทิเก็ตออนไลน์ได้ที่ www.birstinUSA.com หรือติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 818-206-2532 และ 877-759-1013 ซึ่งรายได้ส่วนหนึ่งจะนำขึ้นมอบทุนเกล้าถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรายได้ที่ถึงความสนุกหัวเราะร่าแบบนี้นะครับรู้ว่าที่ถึงดาราที่สวยๆเราก็มีครับที่ถึงนักร้องที่เสียงสูงแต่ตัวเตี้ยเราก็มีก็อยากจะให้ติดตามผลงานนะครับผมแล้วก็แน่นอนว่าคอนเสิร์ตนี้มันแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเสียงหัวเราะและรอยยิ้มไม่ต้องกลัวครับไม่ขาดสายจากพวกเราแน่นอนครับที่กรุงเทพสนุกมากครับแต่มาที่นี่มันต้องสนุกกว่าเพราะว่าคนที่ตั้งใจดูเราแล้วเราก็ตั้งใจมาหาท่านมุกอินเตอร์มาด้วยพี่ไม่ใช่ว่าเป็นคนที่แรงไปเรื่อยมีเม็ดเป็นพบกันจริงแต่พี่เป็นคนไม่กี่วอกพี่เป็นคนรักเดียวใจเดียวถ้าไม่เชื่อไปดูเสื้อกี่ริงถ้าไม่จริงไปดูริงกี่เสื้อพี่ไม่ต้องมาอ้างลิงอ้างเสื้อหรอกไม่ต้องอ้างเสื้ออ้างลิงแต่หลัก